ฮัลโหลอันนี้ขินโมกวยตัวนี้ยูเครนรัสเซียเตะอากาศหนาวอวายยูทูบของอ่างไงมันเล่าเตะเละตมปนาไงนะดิ้งหุ่นในโลหิเกละอ่างไงโจเล่าเตะดิ้งอินะฮิเทบางนี้เทจ่าเกนคอมเนมตัวหินะฮิเตงทุบยังเป็นจานฮัลเลียงมาทุบยังจีเบลอีกก็ไอเทสาจินียูเครนเตะนะรัสเซียกามาโดรนเป็นตัมปีดักพอขัดเตนเกนนาเบลซาลิวาลจีนะไอฮังเข็นขัดตดินเตะซาวาลจีนะเทนอบดินตัมปีดักจีเจ้าเลี้ยงขี้เขียวเหล่าเลี้ยงจีนี่ตัวโตไปวินะรัสเซียเตะวาเลงควินกุกบังกีมาอมอตัวเตอุโมอาเลียนปีเตรัสเซียกัมมีเตมาจังจีนะตัวเป็นฮิเดียมเอ็นจงเตลบานเลียนขังอินจังจีนะตัววไปวินvakapจีนี่บางตัวตักดงไปเฮียมจีเป็นตอมขัดเกลเลยหังอินะตัวโดรนเตเป็นยูเครนบอลเงียดอามาวีฮุดบอลเงียดกำดังหูนาปาโลอาบอลวยเชียงตัวบังวะฮิเกเลโดรนเตอุนไตตัมปีแหลงโจโลไตกัวไตเกียดหอมเบกแหลงโจไอเชียงตัววาเลงกุนเตอมนาละยูเครนกัมปนาบางจีเดียยูเครนเตอินะมิเชลตัวไอฮีจงโมนุงอเมริกันเตปียกเตสตอมเชโรเจียตัวบอมเตของตัวกาบโจโลนะดิ้งวารัสเซียนะกำลับปีอากอยไตตูลทุมเพียลบังอากอยไว้เจียงโดรนเตอุนอามาวกัมปนาละวาเลงสักโจโลดิ้งไอเจียจีนะโดรนเป็นมอตัวตปสิมุยนะอวาเลงควนปันอากำไตบังใจเฮียมขันนาปนาวาเลงสักวินะตัมปีตักตัววาเลงเตเป็นวัดสุเสียจีนี่ตัวสุขเสียนนาละก็เป็นวาเลงเป็นมีเดียตุงอีเตบังจะเสียเฮียมจีเป็นมาส้มลีเล็กขัดส้มลีวาลเสียจีนะยูเครนลำปันเกียนินยังอัตักตะกา YouTube Google มันของอามาวินิวส์ไอจงนิวส์ทักเตหอยตักเอ็นเลยหังอินะว่าเลี้ยงเป็นส้มลีปันอตุงเสียเด็กเสียจะไว้เวตักตะกาโมหังมันขององกิลักละเห็นลาฮิเลเบลบังจะเฮียมจีเบลดีจีนี่หังตุตักตะดีอัตักตะกาส้มลีวาลเสียจิวหังส้มลีตุงเสียเด็กเสียจีนี่ตัวเป็นอักิบตักตะฮิโซโมบางจีไปตัวเดียมจีเบลเอ็นโตเลี้ยงกิเทอินจินฮีตุตุงยูเครนเตนะรัสเซียเตะกับนาดิ้งว่าเป็นอเมริกันเตะเทสักโลจีเจียไตเวบางหางเฮียมเทสักโลเฮียมจีเลยอามาเป็นงิมนาตักโตอาเกียลเงียตุอาเกียลุจงเป็นนุงคาจีของอาเกียลุนาฮิตอมโลวินะตุมากุมขัดเละหลังลายเป็กอาคาสิมแรงคาซอมเลยขาเกียลลายเป็กอาเกียลนะอันนั้นในซิสเซดูฮีนะตุนก่อนจะเป่าเลยอากองเทพอโจปันจีเดียตัวน่าเสพเขียนน่ะนี่จะตาสวกเวมอข้าซ้อมเลยข้าเกียตักจีเป็นอามาจงสอดได้งางมาจีนี่ฮีน่ะบางหังฮีบางสอดได้จะเดียวเฮียมจีน่ะพอขัดเต้นอาเกนุเจียงสอดเดียวน่ะหางเป็นอามาเลยมาวินะโดรนเตะบอลอามาเลยมาวินะงิมนาจีดิ้งมอลเละเกลนาวาดูเพดิ้งเกลนาวันนี้อเมริกันจงเทสักโลก็มาจงเทสักโลไว้จะตัวหางกำดังหูนาปาเวทโลเอจะตัวหางสอดเดียวหิดฮีจีนาเกนุโมตัวเบลจงหิเทตักปีมาดีอเมริกันเดนจงเทโลตักปีเจียโมตัวหินาฮีอโดนาวัวบังเต็งเสียเฮียมบังวาเลงน้ำเตียเสียเฮียมจีตอมเกนนี่นะอามินของโลเบียลบัวเลงอิโลเหียลคักดีจงหอยเกอินตัวเตตัวองเงินเตนะอามินของโลกบเลงอวาเลงบังเฮียมจีเทตัวเกเลงเขียนนาเนโลเอเตโมอวาเลงอาเซียนะอากิเตลปีน้ำทุ่มเตเกนนี่นะอามาซาขัดเป็นบังน้ำเฮียมจีเลยอวาเลงตัวปีปันอวาเลงตัวดีงี้นะยูเครนเตะกัมวาเลงสังวานลายจังอวาเลงดีงี้ยูเครนกัมตัวลายวาเลงอเลงเฮียมให้เกลบังซิสินยี่โมบังกาลกิกินนาเต็งเนียวเฮียมจีไอเอ็นดีงอไปเตตัวเต้นน้ำขัดป่าโมอาเซียละกะตัวคิดตักเตะบังปาลาเฮียมจีเลยตัววาเลงตัวดีงี้ไตบังจะไตตูลเพียลบังจินเกนุโมตัวนี้นะตัวอามาวีอูดน้ำมันปนายูเครนกัมเป็นบอมโตกาลกับเจียวดิ้งตัวอวาเลงบังโนจงมุนิวจินเอเลวจินนัสเปอร์ไม่เวนโมบักบังเววาเกยเตตัวเตโตฮีนะตัวเตจงน้ำขัดปาน้ำนิฮิตาโมตัวคิดตักเตน้ำทุ่มนาเป็นบังเฮียมจิเลนิวเคลียร์บังอโปเทเลียงโมจิเตตัวลายนิวเคลียร์เลียนปีเตฮิโลวินะนี่ดังลายอเมริกันเตนะญี่ปุ่นก็มาเขียนลายว่าอวาเลงจัดน้ำเตวไอฮังอามินกิบังโลโมตัวเตเป็นตัวนิวเคลียร์รัสเซียเตะฮิเลเบล TU95MS จิงยาเลียมอคาทินจินอิเทเขียนเรื่องหมายสักโซลาตัวฮีน่ะ
ตัวเต้นน้ำทุ่มอปายเวฮีน้ำทุ่มเละไอเทน่ะว่าแรงสมลิวาบังอาเซียนนะอสุมนาวเป็นเหรียญมาบิลเลียนสกีปันสมเลนิกิกาบังพอดียงฮีจีนะยังบิลเลียนเกียรติงฮีตักจดียงฮีจีอเกนจงมอตัวเบลอัตมาเกลเลี้ยงสุบนาวเหรียญมามังสวกเวตัวเฮน่ะฮีตูตุงอ่ะรัสเซียเตสุบนาเป็นอามาวีกำตั้งทัวจงสุบนาเหรียญมาละกาขัดละปาตัวฮิตักเตกุมซาลมห่วมจีดิงฮียากาลปินีนาฮิตากาลกิโดนาดีงาจงอันนั้นจะเป็นเละยูเครนเตอดีงาอาเจียบเตะหวยมาต่างทุกขตาปาจะอุจินี่ตัวคิดตักเตะฮิต่างทุจิดิงโมฮิกาลไว้นะบังลักยมจิเลโดรนเตเป็นกิจังเทมาตาตูหุนเป็นโดรนหุนเบกฮิตาจีองละนาจงฮิกีเกขัดจีอีพอกดิ้งเลยอีพอกดิ้งทุปีจีนี่ตัวคิดตักเตะขัดบังอมเสียเฮียมจีเลตาดินขัดตาเกตตัวเบลอาวาลิเกนกิเทเซียมนี่มั้งกอลกามาเท่าตัวเตะน่ะฮียูเครนเตะกาลูดันเป็นเอ็งมาฮีจีเสียเว้ยเว้จงมันมาหมายไว้มั้งอีกอลกำบังเป็นตัวไรตักอีกาลูดันเป็นโดรนนี่นะหูจิตกางหวยเว้กอลกามาจงตัวบังอินวะฮีจะวินฮีเลหังอินะอามาลำปันสุบนาตัมปิยมดีไอลำปันเม็ดนาตัมปิยมเทจีดันมั้งตัวฮีน่ะฮีตูตุงกาไว้เป็นเลยตุงบุปีลำเม็ดเฮ็ดโลขัดจีนี่บางเฮียมจีเลอเดียกะอามาเป็นซาเนียตุรกีกามาอันนี้เวนะกิคุบขบนาอันนี้ดียังฮิวฮีนะตัวอากิอันนี้มาเดียววัวอีด้านอากาลไว้ตกิวัดเลียนไว้เจียงอากิมุขบนาอเลมโลฮิปะพอดจินี่ตัวฮีนะยูเครนเตียนฮิฮิตุเจียงตัวบางโดรนตัมปิตักตัววไปอาวาเลงเตียวอสุกเสียดสักมังคิดเจียงจงรัสเซียเตียนบังนะฮิยมจีเลตัวจานทับไปมั้งโดรนตัมปิตักมาโตบอมตั้มปีตักว่าเลี้ยงตั้มปีตักมาตัวยูเครนกำสุงเป็นบอมเขียดจิตกะเขียดฮิปะเร็วๆมั่วตัวเป็นนิวส์เดียเอ็นตั้มหมู่คาโลตัวจงขัดตมมั่วตัวหินจินอีเกนเทฮิตังฮิบังเต็งเบียลบัวหินะไม่ละมาทุทักอมโตโตเจียงอจิงจอหินะอีเกนเทน่าดิ่งอินองฮันจิมดิ่งอินนะองทับเป็ดเต้นจงทับเป็ดโตหลายอุลลายูทูบจง subscribe องแม็กสักแล้วจินจีองเงินรวมมีเงี้ยมั่วฮิตันเจียงเงสักเข็มเปลลุงดำไม่นาเวกปืนอาบวะ